ติดอยู่ในรถที่วัดบรรพตลูกเห็บลงฝนตกอย่างหนักไม่น่าจะมานะตอนนี้ฝนเป็นหนักลูกเห็บตกหนักมากเลยนะลูกฟ้าโมดินมองฟังเสียงโปรดฟังเสียงได้ยินไม่เสียงลูกเห็บนะมองไม่เห็นทางเลยตัวจอดเข้ามาในวัดกันเต็มกันรถเนี่ยเดี๋ยวซื้อทางกันเกิดก่อนจะเพิ่งมากันเดี๋ยวจะมาก็ไปไม่ได้หนักมากกว่ามองไปไม่ได้มองไม่เห็นทางตัวนี้ลงฟังลูกเห็บเต็มเลยนะได้ยินเสียงฟังเสียงนี่มองไม่เห็นอะไรในข้างนอกเลยอ่ะได้ยินแต่เสียงโป๊งเป้งโป๊งเป้งตามคาดเลยป้าบอกว่าถ้าอากาศร้อนงี้เวลาฝนมานี่มันก็คืออากาศรุนแรงอ่ะลูกเห็บดูดิอ้อยเราอยู่ที่โล่งไปไม่แต่ฟ้าโอเคล่ะตรงนี้ไม่มีต้นไม้ใหญ่ก็โอเคแล้วหนูต้องอยู่อย่างนี้แหละรถถอยมาเปล่าเนี่ยปิดกระจกเป็นไรหรอก